สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก๊อฟพิชานะครับจะบอกว่า PlayStation 5 ออกแล้วสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับก็ขอบคุณที่ subscribe กันเข้ามานะครับตอนนี้นะครับก็มีคนตามดูที่ช่องก๊อฟเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามดูช่องก๊อฟนะฮะก่อนจะไปเข้าเรื่องอื่นนะครับยังไงใครที่ยังเพิ่งเข้ามาดูครับกด subscribe ให้หน่อยนะครับข้างล่างนี้เลยนะครับโอเคครับก็คลิปนี้นะครับเราไม่ได้เขียนซับภาษาไทยไว้ข้างล่างเหมือนปกตินะครับเพราะว่าก็อยากรีบมาเล่าให้ฟัง Alright, so for my international fans, if you want an English subtitle, you guys should wait a little bit because I'm gonna need some time to type a subtitle in CC button that you can press here or here. โอเคครับก็เมื่อกี้บอกแฟนชาวต่างชาติไปนะครับที่เห็นมีมาคอมเมนต์กันเยอะข้างล่างว่าถ้าซับอังกฤษก็เดี๋ยวรอกดดูแล้วกันนะครับวันนี้เราพูดภาษาไทยคลิปวันนี้เนี่ยสาวกที่ชอบเกมนะครับหรือเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับก็ดูต่อได้นะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องราวที่ก๊อฟจะมาพูดเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมคนหนึ่งเลยตั้งแต่ PlayStation 1 PlayStation 2 PS3 PS4 รุ่นแรกที่เขาออกมาแล้วก็เปลี่ยนไปซื้อ Slimเสร็จแล้วช่วงล่าสุดที่เขาเอา PS Pro มาขายเหลือ10,000 เดียวเนี่ยก๊อฟก็ไปจัดมาก็เอาเครื่องรุ่นแรกไปขายทิ้งแล้วไปแลกกับ PS Pro มาโอเควันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องราวของ PlayStation 5 นะครับที่เพิ่งแถลงข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับไลฟ์ให้พวกเราดูเนี่ยกันที่ต่างประเทศน่าจะประมาณตอนบ่ายโมงนะครับแต่ที่ไทยเนี่ยต้องรอแหกขี้ตาดูถึงตี 3ครับคิดดูนะฮะนอนเนี่ยเอามือถือวางข้างหมอนแล้วก็วางนี้เลยแล้วก็ดูไปจนหลับไปอ่ะตื่นมาอีกทีรีบเปิดมาดูเลยตอนเช้าก็จะมาบอกว่าเขาได้แถลงข่าวเปิดตัวไปแล้วนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเขาออกมาแค่เป็นจอยเขาเรียกว่า DualSense สีขาวซึ่งแบบชาวเกมเมอร์นี่แบบคือฮามากมันเป็นดีไซน์ที่มันดูล้ำมากสีขาวแล้วมันมีพวกฟังก์ชันใหม่ๆอย่างเช่นการสั่นแบบมีสเต็ปอย่างเช่นเวลาเราเล่นขับรถอยู่แล้วมันอาจจะแบบสั่นตามจังหวะของรถที่มันวิ่งคือไอตัวเก่ามันอาจจะสั่นเท่าๆกันตลอดแต่อันนี้มันจะมีเลเวลของการสั่นของจอยมันด้วยไงก็เจ๋งมากแต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวเครื่องของ PlayStation 5 ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อคืนที่นี่ก็คือก็เห็นแล้วคือแบบตื่นเช้ามาดูนี่คือแบบมันสวยมากเลยแต่ก่อน PlayStation จะทำออกมาเป็นสีดำตลอดใช่ไหมแต่พอ PlayStation 5 เนี่ยเขาทำเป็นสีขาวซึ่งดูมีความฟิวเจอริสติกและมินิมอลนะฮะล้ำมากแล้วไอตัวดีไซน์ของเครื่องเนี่ยก็เขาทำมาเพื่อให้แมทช์กับตัวจอยด้วยซึ่งเป็นสีขาวและมีความมินิมอลโคตรและมีความเคิร์ฟมีไฟสีฟ้าที่มันโกลว์ที่มันส่องสว่างอยู่ตรงกลางเป็นเส้นเล็กๆคือแบบดูสวยมากนะฮะข้างหน้ามันก็มี USB เสียบปกติเนาะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขายังไม่ได้โชว์เท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีแฟนๆบนอินเทอร์เน็ตบางคนเนี่ยเอามาล้อว่าทำไมเครื่อง PlayStation เครื่องนี้ PS5 เนี่ยมันทำไมมันดูเหมือนกับ Wi-Fi router ยังไงก็ไม่รู้นะฮะบนเน็ตก็มีคนเอามาล้อก่อนที่เขาจะเผยตัวจริงของ PlayStation 5 ออกมาพวกแฟนๆที่ชอบเนี่ย hardcore gamer หรืออะไรเงี้ยที่เขาแบบทำภาพออกมาเป็นแบบเรนเดอร์เป็น3 มิตินะว่ามันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะมันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะซึ่งแบบแต่หลายคนทำมาก็เจ๋งมากเลยมันมีบางอันที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าแม่งอยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้ว่าน่าจะเจ๋งเนาะอะไรเงี้ยนี่คือแฟนๆดีไซน์ได้ออกมาทำมาอย่างกับว่าเป็นคนที่ใน Sony PlayStation เขาเป็นคนดีไซน์เองเลยคือเจ๋งมากเลยก็เป็นการไฮป์กันไปนะฮะก่อนที่ของจริงจะออกมาเมื่อวานนี้ที่สำคัญนะครับเขามีออกมา2รุ่นครับพร้อมกันเลยนะมันจะเป็นเครื่องหนึ่งที่สามารถมีที่ใส่แผ่นดิสก์ได้เป็น 4K Ultra HD นะครับหรือใครอยากดูหนังพวก Blu-ray หรืออะไรงี้ก็จะเป็นเครื่องที่มีที่ใส่แผ่นนะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นดิจิตอลเวอร์ชันนะฮะเครื่องมันจะบางกว่าแล้วก็ไม่มีที่ใส่แผ่นนะครับทุกคนก็โหลดเกมเอาจากบนอินเทอร์เน็ตนะแต่สำหรับก๊อฟเองก็คิดว่าก๊อฟคงซื้ออันที่มันเป็นใส่แผ่นได้เพราะว่าบ้านเราก็อย่างที่รู้อยู่นะเน็ตมันก็ยังไม่ได้เร็วมากคือเราเป็นคนที่แบบบางเกมที่เราชอบใช่ป่ะเราก็อยากจะซื้อแผ่นเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วเวลาตลาดเกมมือสองตอนนี้หรือเรามาซื้อแล้วเราเล่นจบแล้วเรามากองไว้มันก็เกมไหนที่เราไม่ได้ชอบมากเราก็ขายทิ้งได้เอาแผ่นไปขายต่อได้อะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าน่าจะไปในเวที่เป็นเครื่องที่ใส่แผ่นได้นะครับส่วนราคาเนี่ยเขายังไม่ออกมาว่าราคาเท่าไหร่แต่ตัวก๊อฟเองคิดว่าน่าจะไม่ดริฟต์กันมากก๊อฟคิดว่านะครับเครื่องที่เป็นดิจิตอลน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 อีกเครื่องที่ใส่แผ่นได้น่าจะอยู่ที่ 20,000โอเคครับคราวนี้ก๊อฟจะไม่พูดเรื่องสเปคของเครื่องในเชิงลึกขนาดนั้นนะเอาเล่าสเปคคร่าวๆนะว่ามันดียังไงนะค
คือตัว hard disk เนี่ยมันจะเป็น ultra high speed SSD นะฮะแต่ก่อนใครเคยเล่น GTA อ่ะเวลาโหลดเกมใช่ป่ะใส่แผ่นเข้าไปมันต้องโหลดนานใช่ป่ะเกือบชั่วโมงได้แต่ว่าถ้ามันมีเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามามันจะทำให้ตรงนั้นโหลดเร็วขึ้นในการโหลดเกมซึ่งเราไม่ต้องนั่งรอมันเสียเวลาแล้วรำคาญมากเข้าใจป่ะแล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เขาชอบเลยคือเขาเรียกว่า ray tracing นะฮะสำหรับอันนี้คือมันจะเป็นเทคโนโลยีที่มันจะช่วยเรื่องของแสงเงาหรือ reflection อย่างเช่นแบบแสงอาทิตย์ตกกระทบน้ำความวิบวับที่มันอยู่บนเงาหรือแสงสะท้อนต่างๆเกมมันสมจริงมากขึ้นเหมือนเราดูหนังอยู่อะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เขาบอกว่ามันมีระบบ 3D audio ด้วยซึ่งเป็นระบบเสียง3มิติซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรเรามากเท่าไหร่แต่เดาไว้ว่ามันน่าจะมาคู่กับหูฟังที่เขาขายเป็น accessory ที่แบบมันอาจจะทำให้มี 3D คือเดานะจากที่ก๊อฟเรียน sound engineer มามันจะมีเสียงที่มาจากข้างหลังเสียงที่มาจากไกลๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราใส่หูฟังเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยถ้ามันมีใครตะโกนอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นจริงๆบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมีใครเรียกเราจริงๆเปล่าว่าอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยนั่นคือระบบเสียง3มิตินะครับอีกข้อมูลหนึ่งคือเขาทาง Sony เองเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเกม Play 4 ทั้งหมดจะสามารถเอามาเล่นบนPlay 5 ได้หรือเปล่าแต่สำหรับก๊อฟคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่คุ้มค่ากับการที่จะพุชให้คนไปซื้อ Play 5 มาใช่ไหมเพราะเขาอาจจะมีเกม Play 4 อยู่แล้วเยอะมากที่บ้านอะไรเงี้ยนอกจาก PlayStation จะออกมา2รุ่นใช่ไหม Digital Version กับเป็น Disc Version นะที่ใส่แผ่นก็เขาก็จะมีพวก Accessory ออกมาด้วยคือเป็นพวกหูฟัง Remote Charging Dock ที่มันเป็น Charging Station ของ Joy Game แล้วก็กล้องนะครับกล้องที่เหมือนคล้ายๆรุ่นก่อนที่เขามีที่เอาไว้เล่น VR กล้องของเครื่องเกมเรามาพูดถึงเกมนะฮะเกมที่เขาปล่อยออกมาในวันที่เขาไลฟ์เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยคือมีอยู่หลายเกมมากๆเลยขอบอกเกมแรกก่อนละกันเกมที่เขาว้าวมากนั่นก็คือเกม Spider-Man นะฮะ Spider-Man ภาค 2แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดนั่นก็คือเขาเน้นคาแรคเตอร์ของ Miles Morales เป็นหลักนะครับซึ่งเป็น Spider-Man ผิวสีซึ่งเท่มากๆคือมันมา mood and tone คล้ายๆเหมือนนี่เลยทำเหมือนแบบเกม Watch Dogs ที่ตอนแรกเป็นแบบเวอร์ชันปกติก่อนแล้วพอมาเป็นภาค 2ใส่ความเป็นสตรีทเข้าไปมากขึ้นใช้เพลงเทรลเลอร์เป็นแบบฮิปฮอปเข้ามาอะไรเงี้ยผสมมีความแบบตืดๆดูแบบทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ยคล้ายๆที่เราดูหนัง Spider-Man ที่เป็นแอนิเมชันนะฮะตื่นเต้นมากคือภาพสวยมากแล้วก็มันมีอะไรมากกว่า Spider-Man เวอร์ชันแรกที่แบบแค่ปล่อยใยเพราะมันมีพลังพิเศษด้วยที่แบบปล่อยไฟฟ้าล่องหนได้อะไรเงี้ยก็เป็นเกมที่ก๊อฟตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากที่สำคัญนะมันเป็นเกมที่ออกมาพร้อมกับเครื่อง PlayStation 5 ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะฮะก็คือ Fall ของ 2020 นะที่เขาบอกก็ปกติเขาจะชอบออกช่วงคริสต์มาสก็จะได้มีคนซื้อเป็นของขวัญให้ลูกหรือครอบครัวหรืออะไรเงี้ยครับเกมแรกต้องโดนมันยังมีอีกหลายเกมเลยนะมันมีทั้งเกม Hitman ซึ่งแบบ Hitman เราก็เล่นอยู่แล้วก่อนหน้านี้แล้วภาคนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นภาคที่เป็นจุดจบของ Trilogy นี้นะฮะเป็นเทรลเลอร์แบบประมาณว่าเป็นตัวพระเอกของเรื่องมันโดนไล่ล่าโดนเก็บอะไรนี้สักอย่างแต่มันดูน่าสนใจมากภาพสวยมากยังมีอีกเกมหนึ่งที่ก๊อฟอยากเล่นมากเลยครับนั่นคือเกม Horizon Forbidden West นะฮะซึ่งเป็นเกมภาคต่อจาก Horizon ภาคแรกนะครับโชว์เป็นฉากเป็นวิวแล้วมีใต้น้ำอยู่ในป่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างหุ่นยนต์กับธรรมชาตินะครับเกมนี้ก็ดูแบบน่าเล่นมากแบบภาพสวยเกมนึงครับนั่นก็คือเกมชื่อ Returnal นะครับเป็นเกมที่ดูแล้วน่าสนใจเหมือนกันมันเล่าเรื่องเหมือนหนังเหมือนประมาณว่าแบบทุกครั้งที่ตายไปตื่นมาเรื่อยๆที่ฉันเห็นมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แบบมันก็ดูน่าสนใจดีแต่ยังไม่รู้ดีเทลอะไรมากมายขนาดนั้นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือ Resident Evil 8 นะครับชื่อภาคว่า Village นะฮะก็คือหมู่บ้านซึ่งมันทำออกมาเหมือนแบบย้อนยุคนิดนึงแล้วมีความเป็นแบบมีแม่มดจากที่เราเห็นมันมีหน้าตัวละครที่คล้ายๆพวกแบบแวนเฮลซิงพวกไล่ล่าแม่มดไล่ล่าแวมไพร์อะไรเงี้ยภาคนี้อยู่ดีตอนจบของเทรลเลอร์มีคริสโผล่มาด้วยซึ่งแบบเราก็ตกใจมากเพราะคริสมันมาจากภาคก่อนๆเลยฮะก็ทำให้แฟนๆตื่นเต้นฮะอีกเกมหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับเทรลเลอร์มันมาไม่รู้เรื่องแล้วแต่ดูสวยมากแล้วดูมีความต้องคิดตามนิดนึงเพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคือดูแล้วเรานึกถึงอะไรหรือว่าดูเรานึกถึงไอ้ Death Stranding ที่มันเป็นเกมของคนทำ Metal Gear ที่มันแบบงงๆเนี่ยมันคืออะไรวะแล้วมันก็ตัดจบอันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันฮะแล้วก็กีฬานะครับสาวกกีฬาต้องรออันนี้ครับ
2K21 นะฮะเพราะว่าเป็นเกมบาสนะครับเราเป็นคนชอบเล่นบาสอยู่แล้วเราก็ถ้ามันออกมาเราคงอาจจะอยากลองดูเหมือนกันนะครับออกมา Fall 2020 นะก็คือปลายปีนี้คิดว่าน่าจะออกมาใกล้ๆพร้อมกันกับช่วงที่ PlayStation วางขายเลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับจากที่ก๊อฟได้นั่งดูไลฟ์ของ PlayStation มานะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับสาวกเกมนะครับหรือเกมเมอร์หรือสาวกของ PlayStation นะครับใครที่เล่นเกมอยู่ครับก็มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับแฟนๆทั้งผู้ชายส่วนมากจะเป็นผู้ชายเนาะที่เล่นเกมก็มาพูดคุยกับข้างล่างได้แล้วก็ผู้หญิงใครเล่นเกมก็มาทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ว่าใครชอบเกมอะไรกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าก๊อฟทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเกมขึ้นมาก็ใครที่ชอบเรื่องเกมก็มาดูได้เดี๋ยวประมาณช่วงอาทิตย์หน้าตอนที่ Last of Us ออกนะฮะภาค2นะก๊อฟจะลองทำเป็นแคสเกมดูก็ไม่เห็นมีแฟนๆเขียนมาบอกว่าพี่ก๊อฟจะเป็นสายบู๊หรือเป็นสายกรี๊ดนะฮะอาจจะเป็นทั้ง2อย่างนะเดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะฮะแล้วก็คลิปที่แฟนๆบอกว่าอยากให้แบบแต่งคอสเพลย์เพิ่มอีกอะไรเงี้ยที่เราเห็นในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็น Death Note Naruto Sasuke Kira Revive จาก Attack on Titan นะฮะคาวโกะฮะคาวเวอร์ชันผู้หญิงก็อันนี้อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับว่าก็ยังคิดอยู่นะครับว่าเดี๋ยวจะมีทำคอสเพลย์เพิ่มเติมแล้วก็ในอนาคตจะมีโปรเจกต์ที่ถ่ายทำกับไม้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ยังอยู่ใน process อยู่นะฮะยังไม่อยากบอกว่าคืออะไรแต่ว่าจากเป็นแบบทำเล่นมันเริ่มดูจริงจังใหญ่ขึ้นละ แต่ก็อยากให้รอดูนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยกดกระดิ่งด้วยกด subscribe ครับที่สำคัญ subscribe ข้างล่างนี้โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับบาย